วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนการออกแบบกราฟิกโดยโปรแกรม Canva ก่อนที่เราจะเริ่มใช้โปรแกรมนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับโปรแกรม Canva กันก่อน Canva เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่ใช้สำหรับสร้างงานกราฟิกออนไลน์ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบันเนื่องจากมีเครื่องมือจำนวนมากทำงานออกแบบได้หลายประเภทโดยที่ผู้ใช้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีความรู้หรือว่าทักษะการออกแบบมากนักเพราะมีเทมเพลตสำเร็จรูปให้เลือกมากมายนะครับโดยแยกออกเป็นหมวดหมู่ตามสิ่งที่ต้องการออกแบบเช่นเทมเพลตที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียโปสเตอร์การ์ดอินโฟกราฟิกแล้วก็ Presentation เป็นต้นในด้านการศึกษานะครับก็สามารถนำ Canva มาใช้สำหรับการทำ Presentation ประกอบการสอนทำวิดีโอบันทึกการสอนหรือการทำใบงานเพื่อมอบหมายแบบออนไลน์ก็ได้โดยเราสามารถใช้ Canva ได้ฟรีนะครับผ่านเว็บไซต์ที่ชื่อว่า www.canva หรือติดตั้งแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนก็ได้ถัดมาเรามาดูจุดเด่นของ Canva กันนะครับข้อแรกเลยก็คือใช้งานง่ายโดยการใช้ drag and drop แล้วก็มีเทมเพลตให้เลือกมากมายนะครับแบ่งตามหมวดหมู่การใช้งาน 2. ข้อมูลที่ออกแบบไว้เนี่ยเชื่อมโยงกันทั้งในคอมพิวเตอร์แล้วก็สมาร์ทโฟนอีกทั้งยังรองรับการพิมพ์ภาษาไทยสามารถสมัครใช้งานได้ฟรีหรือถ้าหากมีบัญชี Google Account หรือ Facebook Account อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อเพื่อล็อกอินเข้าใช้งานได้เลยและสุดท้ายนะครับรองรับการทำงานในแบบเดี่ยวและทีมในรูปแบบทีมเนี่ยสามารถแก้ไขงานร่วมกันได้แบบเรียลไทม์เลยมีโฟลเดอร์ทีมสำหรับจัดการคอนเทนต์ด้วยกันและนี่ก็คือจุดเด่นหลักๆของ Canva ครับในส่วนนี้เรามาดูวิธีการลงทะเบียนเข้าใช้งานกันครับก็ให้เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าสู่เว็บไซต์ www.canva.com เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็จะพบกับหน้าแรกของโปรแกรม Canva นะครับก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเราก็สามารถเลื่อนดูข้อมูลรายละเอียดคร่าวๆได้เห็นไหมครับอันนี้เป็นตัวอย่างจากนั้นนะครับหากเราต้องการเข้าใช้งานนะครับก็ให้ไปที่เมนูล็อกอินครับเราก็สามารถล็อกอินโดยใช้ Google Account หรือว่าใช้ Facebook Account ได้หรือไม่สะดวก2ตัวนี้นะครับเราก็ใช้อีเมลอื่นในการล็อกอินก็ได้นะครับแต่ในที่นี้ผมใช้ Google Account ในการล็อกอินก็ให้คลิกที่ปุ่มนี้จากนั้นก็เลือกบัญชี Google นะครับเรียบร้อยครับแค่นี้เราก็สามารถลงทะเบียนเข้าใช้งานโปรแกรม Canva ได้แล้วถัดมาเรามาดูส่วนประกอบของโปรแกรม Canva กันนะครับหลังจากที่เราได้ล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะพบกับหน้าจอแบบนี้ส่วนประกอบหลักๆของโปรแกรม Canva ก็จะมีอยู่3ส่วนนะครับส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของเมนูด้านบนก็จะประกอบไปด้วย Design Spotlight นะในส่วนนี้ก็จะแบ่งเทมเพลตนะครับเป็นหมวดหมู่ต่างๆอย่างเช่น Office Social Media นะครับวิดีโอหรือว่าจะเป็น Custom Print ถัดมาก็จะเป็นส่วนของ Business เป็น Education นะครับรวมถึง Plans and Pricing ในส่วนนี้กรณีที่เราต้องการจะซื้อแบบ Pro หรือว่าเป็นแบบ Enterprise ถัดมาก็จะเป็น Learn นะครับก็จะมีบทเรียนในการสอนใช้โปรแกรม Canva ให้เราได้ศึกษากันสุดท้ายก็จะเป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับก็คือส่วนของ Account Settings ในส่วนนี้เราก็สามารถแก้ไขข้อมูลส่วนตัวนะครับรวมถึงอัปโหลดรูปภาพแก้ไขอีเมลนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเปลี่ยนเมนูเป็นภาษาต่างๆที่เราต้องการนะครับในที่นี้ผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษถัดมาเรามาดูส่วนที่2กันนะครับ
ส่วนที่ 2 ด้านซ้ายเนี่ยก็จะประกอบด้วย Home Your Projects นะครับอันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ต่างๆที่เราได้เคยทำไว้ถัดมาก็จะเป็น Templates นะครับก็จะเป็นเทมเพลตในรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตที่แนะนำเป็น Presentation Social Media วิดีโอต่างๆนะครับเราแบ็กกลับมาครั้งหนึ่งต่อมาก็จะเป็น Share with you นะครับก็จะเป็นงานที่เพื่อนๆแชร์มาให้เรารวมถึง Trash ก็จะเป็นถังขยะนะครับในกรณีที่เราได้ทำการลบพวกเทมเพลตหรือว่าไฟล์โปรเจกต์ต่างๆสุดท้ายก็จะเป็น Create a Team นะครับในส่วนนี้เราก็สามารถสร้างทีมได้เพื่อที่จะทำงานร่วมกันกับเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มนะฮะก็จะเพิ่มความสะดวกมากขึ้นจากนั้นกลับมาที่ Home นะครับก็จะพบกับส่วนสุดท้ายนะฮะก็จะเป็นส่วนนี้เป็นส่วนที่ทาง Canva เนี่ยได้แนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตเกี่ยวกับวิดีโอ Presentation โลโก้ต่างๆนะครับเราก็สามารถเข้าใช้งานได้อย่างรวดเร็วที่นี่หรือว่าเราจะคลิกเลือกเป็นแบบ Presentation Social Media วิดีโอนะครับรวมถึงงานอื่นๆจากส่วนนี้ได้และนี่ก็เป็นส่วนประกอบหลักๆของโปรแกรม Canva ครับในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการค้นหาเทมเพลตกันโดยการค้นหาเทมเพลตสำหรับการออกแบบนะครับเราก็สามารถเลือกดูตามหมวดหมู่ที่ Canva แนะนำได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Presentation Social Media วิดีโอ Print Product หรือว่าจะเป็นอื่นๆนะครับก็สามารถเลือกดูได้จากตรงนี้แต่ถ้าเราต้องการจะค้นหาเทมเพลตแบบเฉพาะเจาะจงนะครับก็สามารถคลิกที่ในช่อง Search จากนั้นก็พิมพ์คำที่เราต้องการค้นหานะครับอย่างเช่นหากเราต้องการจะทำงานเกี่ยวกับอินโฟกราฟิกเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กด Enter เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นเทมเพลตเกี่ยวกับอินโฟกราฟิกขึ้นมาให้เราได้เลือกแล้วก็เลื่อนลงมานะครับจนเจอเทมเพลตที่เราชอบนะครับเราก็คลิกเลือกได้เลยอย่างเช่นตัวนี้นะครับเรียบร้อยครับในส่วนนี้ก็เป็นวิธีการค้นหาแล้วก็เลือกเทมเพลตครับในส่วนนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับเทมเพลตหมวดต่างๆกันนะครับก็มาที่หน้าแรกจากนั้นคลิกที่เมนูเทมเพลตจะสังเกตว่าในหน้าของเทมเพลตเนี่ยจะมีรายละเอียดเยอะมากกว่าในหน้าแรกนะครับคราวนี้เรามาดูกันว่าเทมเพลตเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่หมวดหมู่นะครับก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่างเห็นไหมครับในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ Canva เขาแนะนำนะครับก็จะมีอย่างเช่นพวกวิดีโอ Presentation อะไรต่างๆเป็นส่วนที่ใช้บ่อยนะครับจากนั้นลองมาดู Presentation นี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ Presentation แบบต่างๆจะสังเกตว่าเขาจะแนะนำ Presentation ขนาด 16:9 ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานนะครับที่ใช้กันปัจจุบันนะครับแต่ส่วนอื่นๆก็มีนะครับอย่างเช่นส่วนที่แสดงบนโทรศัพท์มือถือนะครับหรือว่าส่วนที่แสดงเป็นลักษณะของเกมก็มีถัดมาลงเป็นโซเชียลมีเดียนะครับโซเชียลมีเดียก็จะมีลักษณะของเครื่องไม้เครื่องมือที่เกี่ยวกับโซเชียลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Instagram นะครับ Facebook พวก WhatsApp เนี่ยนะฮะก็จะมีตัวอย่างหรือว่าขนาดให้เราได้ดูกันเพราะว่าปัญหาอย่างหนึ่งที่เวลาเราจะโพสต์หรือว่าเวลาเราทำรูปในการอัพบนโซเชียลมีเดียเนี่ยก็คือขนาดนะครับซึ่งเราไม่รู้ขนาดเลยแต่ว่าตัว Canva เนี่ยเขาแก้ปัญหาให้นะครับ
ถัดมาเป็นวิดีโอเนี่ยนะครับก็จะมีวิดีโอที่แสดงบนโทรศัพท์มือถือวิดีโอที่แสดงบน Facebook ต่างๆเนี่ยครับหรือว่าแม้กระทั่ง YouTube นะฮะถัดมาลองเป็น Print Product เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการแสดงตัวอย่างในการปริ้นไม่ว่าจะเป็นพวกปฏิทินนะครับกระเป๋าเสื้อผ้าต่างๆนะรวมถึงพวกแก้วนะแบนเนอร์แบบนี้ฮะ Canva ก็ทำได้ถัดมาเป็น Marketing นะครับก็จะมีอย่างเช่นพวกโปสเตอร์โลโก้เนี่ยฮะพวก Business Card นะครับหรือว่าจะเป็นพวกสติ๊กเกอร์แบนเนอร์ต่างๆถัดมาเป็น Office ก็จะมีอย่างเช่นพวกเรซูเม่นะพวกรีพอร์ตรายงานต่างๆนะครับจดหมายอย่างเงี้ยฮะก็จะมีเทมเพลตให้เลือกด้วยคราวนี้เรามาดูกันอีกนะครับว่ามีอะไรซ่อนอยู่นะครับก็จะมีอย่างเช่นพวกอินโฟกราฟิกอะไรเงี้ยฮะพวกอัลบั้มต่างๆนะครับรวมไปถึงปกหนังสือปฏิทินนะหรือแม้กระทั่งพวก Mind Map อันนี้เป็นลักษณะของเทมเพลตใน Canva นะครับซึ่งเขาจัดหมวดหมู่ไว้ให้แล้วนะครับซึ่งเราสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกมากๆเลยนะครับในส่วนนี้นะครับเรามาดูส่วนประกอบของโปรแกรมในการออกแบบชิ้นงานกันนะครับมาดูในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นส่วนของเมนูด้านบนนะก็จะประกอบไปด้วยเมนูไฟล์นะครับซึ่งเอาไว้ใช้ในการจัดการไฟล์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างงานใหม่นะครับการเซฟนะการดาวน์โหลดก็จะอยู่ที่นี่รวมถึงเมนูอื่นๆนะครับอย่างเช่นredo undo นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของการตั้งชื่อไฟล์อย่างเงี้ยฮะถัดมาในส่วนนี้เป็นส่วนของการนำเสนอแล้วก็สุดท้ายเป็นส่วนของการแชร์นะครับอันนี้เป็นส่วนเมนูที่สำคัญนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนของการแสดงชิ้นงานนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของพื้นที่การทำงานที่เราสามารถดึงพวกวัตถุต่างๆเอามาใส่นะครับรวมถึงเทมเพลตนะฮะเอามาจัดการให้มันสวยงามได้นะครับด้านซ้ายมือนี้ก็จะเป็นเครื่องมือต่างๆนะครับที่สำคัญนะฮะก็จะมีอย่างเช่นพวกเทมเพลตเห็นไหมครับก็จะมีแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับเทมเพลตต่างๆนะฮะให้เราได้เลือกดูกันนะครับโอเคนะฮะถัดมาเป็น Elements ตรงนี้นะครับก็สามารถใส่พวกรูปทรงต่างๆได้รวมถึงพวกภาพกราฟิกนะฮะตารางรูปภาพแม้กระทั่งพวกวิดีโอนะเราก็สามารถใส่ได้ถัดมาเป็นส่วนของการอัปโหลดนะครับอัปโหลดในส่วนนี้เนี่ยคือการเตรียมภาพหรือว่าเตรียมไฟล์ต่างๆที่เอามาใช้ใน Canva นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกรูปภาพวิดีโอหรือแม้กระทั่งเสียงนะครับเราก็สามารถอัปโหลดเข้ามาได้ถัดมาเป็นตัวอักษรครับตรงนี้เราสามารถพิมพ์ข้อความเข้าไปได้สามารถจัดขนาดเล็กกลางใหญ่นะครับรวมถึงพวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะจะเห็นว่าสะดวกมากๆเลยในการทำเอฟเฟกต์นะครับถัดมาเป็นรูปภาพฮะรูปภาพเนี่ยCanva เขาก็มีให้ใช้เยอะมากเลยนะครับเขาก็จะมีตัวอย่างให้เราได้เลือกชมซึ่งสามารถใช้ได้อย่างถูกลิขสิทธิ์เลยนะครับแล้วก็ภาพสวยมากๆนะฮะถัดมาเป็นสไตล์นะครับหลังจากที่เราได้ใส่เทมเพลตแล้วเนี่ยเราสามารถมาปรับสไตล์ได้นะฮะก็จะมีกลุ่มสีที่ไปในทิศทางเดียวกันนะครับฟอนต์อะไรต่างๆแบบนี้นะฮะสามารถเลือกได้ถัดมาเป็นเสียงครับก็จะมีเสียงเพลงนะเสียงที่สื่อถึงอารมณ์อะไรต่างๆรวมถึงเพลงบรรเลงนะฮะที่จะเอามาใช้ในงาน Presentation ของเรานะครับรวมถึงวิดีโอเนี่ยนะฮะ
ก็จะเป็นพวกวิดีโอฟุตเทจเป็นคลิปสั้นๆบ้างยาวบ้างนะครับเอามาใส่ในงานของเราได้แบบถูกลิขสิทธิ์ถัดมาเป็นแบ็กกราวด์นะครับสามารถใส่พื้นหลังได้นะฮะสวยๆเลยนะโดยที่เราไม่ต้องสร้างเองนะครับรวมถึงพวกชาร์ตนะครับเราสามารถใส่ภาพแผนภูมิสวยๆเข้าไปสร้างมิติกับงานนะฮะแล้วก็สามารถสื่อสารได้ง่ายด้วยนะครับถัดมาเป็นโฟลเดอร์นะครับในกรณีที่เราทำงานเยอะขึ้นเนี่ยอยากจัดให้มันเป็นหมวดหมู่แล้วก็สามารถมาใช้ในส่วนของโฟลเดอร์ทำงานได้นะครับสุดท้ายก็จะเป็นพวกอื่นๆนะฮะที่ทาง Canva เตรียมมาไว้ให้เห็นไหมครับก็จะเป็นหลากหลายเลยนะที่เราสามารถเอามาใช้ได้นะครับถัดมานะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะฮะส่วนในการซูมเนี่ยสามารถซูมเข้าซูมออกเพื่อให้เราสามารถทำงานได้อย่างละเอียดมากขึ้นนะครับรวมถึงส่วนอื่นๆนะครับอย่างเช่นส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของการเพิ่มหน้าในการทำ Presentation ซึ่งมากกว่า1หน้านะครับโอเคนะฮะอันนี้เป็นส่วนประกอบของโปรแกรมในหน้าออกแบบชิ้นงานนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะแนะนำวิธีการใช้ในคลิปต่อๆไปนะครับในส่วนนี้นะครับจะมาแนะนำการออกแบบอินโฟกราฟิกโดยใช้เทมเพลตสำเร็จรูปกันครับก่อนอื่นนะครับเราจะต้องหาเทมเพลตของอินโฟกราฟิกกันก่อนนะครับก็มาที่ช่อง Search จากนั้นก็พิมพ์คำว่าอินโฟกราฟิกเสร็จแล้วกดปุ่ม Enter นะครับก็จะเจอกับเทมเพลตให้เราเลือกเยอะเลยนะครับแต่ถ้าตอนนี้เรายังไม่รู้จะเลือกเทมเพลตอะไรนะครับเราก็ไปคลิกที่ Create a blank infographic ก็จะเข้าสู่หน้าของการออกแบบนะครับทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นพวกเมนูต่างๆรวมถึงเทมเพลตนะครับทางด้านขวาก็จะเป็นส่วนของการออกแบบโอเคในที่นี้นะครับเราจะใช้เทมเพลตตัวอย่างนะครับจะชื่อว่า 6 easy way to grow plastic free นะครับถ้าเขาไม่มีโชว์อยู่บริเวณนี้นะครับก็ให้เราคลิก search เอานะครับก็คลิกที่ช่องนี้เสร็จแล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ6 easy way แล้วก็กด enter นะครับจากนั้นก็ลองเลื่อนหาดูนี่นะครับเราจะใช้เทมเพลตตัวนี้แล้วก็ทำการคลิกเลยครับนี่นะครับในส่วนของการออกแบบก็จะโชว์ตัวเทมเพลตที่เราเลือกนะฮะคราวนี้ถ้ามันเล็กเกินไปเนี่ยเราใช้ตรงนี้นะครับสามารถซูมได้ก็เลือกซูมขนาดตามความเหมาะสมนะครับโอเคนะครับสิ่งแรกที่เราจะทำนะครับก็คือเราจะทำการตั้งชื่องานหรือว่าชื่อโปรเจกต์ก่อนนะครับก็คลิกที่นี่นะครับโอเคจากนั้นก็ตั้งชื่อ Infographic ได้เลยครับอย่างเช่น Plastic Free นะครับแบบนี้เสร็จแล้วก็ไม่ต้องเซฟนะครับเขาจะทำการเซฟให้อัตโนมัตินะครับคราวนี้ในตัวเทมเพลตนี้ทำอะไรได้บ้างเทมเพลตตัวนี้นะครับสังเกตว่าพอเราเข้ามาปุ๊บจะมีสีบริเวณตรงนี้นะครับเป็นสีแบ็กกราวด์เราก็สามารถเปลี่ยนสีแบ็กกราวด์ตรงนี้ได้หรือว่าจะใส่แอนิเมชันก็ได้นะครับรวมถึงแก้ไขข้อความนะครับก็คลิกที่กล่องข้อความนะครับจะสังเกตว่าพอเราคลิกปุ๊บนะครับมันจะขึ้นเครื่องมือด้านบนนี้เลยไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนฟอนต์นะครับเปลี่ยนขนาดอักษรเปลี่ยนสีนะครับรวมถึงตัวหนาตัวเอ็นต่างๆนะฮะจัดชิดซ้ายชิดขวากึ่งกลางนะครับบุลเลตนะฮะหรือว่าระยะห่างระหว่างบรรทัดนะครับรวมถึงพวกเอฟเฟกต์หรือว่าแอนิเมชันต่างๆนะครับ
ส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือสามารถลบได้ครับคราวนี้เรามาคลิกดูส่วนที่เป็นรูปภาพกันบ้างนะครับก็คลิกที่รูปภาพนะฮะจากนั้นก็สามารถเลือกเปลี่ยนสีรูปภาพได้หรือว่าจะทำการแก้ไขรูปภาพเพิ่มเติมนะครับสามารถ crop หรือว่าสามารถสลับนะครับสุดท้ายก็สามารถใส่แอนิเมชันได้ตรงนี้เป็นส่วนของการแก้ไขไม่ว่าจะเป็นพื้นหลังรูปภาพหรือว่าข้อความครับเดี๋ยวในส่วนถัดไปนะครับอาจารย์ก็จะแนะนำวิธีการจัดการข้อความจัดการรูปภาพรวมถึงเอฟเฟกต์ต่างๆกันนะครับในส่วนนี้นะครับเราจะมาจัดการข้อความกันครับวิธีการจัดการข้อความก็ง่ายๆนะครับก็คลิกที่กล่องข้อความแบบนี้เสร็จแล้วเขาจะโชว์เครื่องมือต่างๆนะครับตามที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้โดยที่วิธีการพิมพ์ก็ง่ายๆนะครับก็ดับเบิลคลิกในช่องนี้นะครับเสร็จแล้วก็พิมพ์ข้อความเข้าไปเลยนะครับอย่างเช่นอาจารย์จะยกตัวอย่างการพิมพ์นะครับก็จะเป็น6วิธีง่ายๆปลอดพลาสติกนะครับแล้วก็พิมพ์ไปครับได้มาแล้วแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการปรับแต่งนะครับโดยการคลิกที่ข้อความเสร็จแล้วก็เลือกฟอนต์ที่เราต้องการนะครับสังเกตว่าพอเวลาเราคลิกฟอนต์ปุ๊บมันจะมีฟอนต์ตัวอย่างให้นะครับเราก็เลือกนะครับว่าเราจะใช้ฟอนต์ไหนนะครับลองดูนะครับแบบนี้ใช้ฟอนต์นี้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับถ้าเราอยากจะกำหนดขนาดให้เขาใหม่นะครับอย่างเช่นฟอนต์นี้มันอาจจะใหญ่ไปนะครับเราก็สามารถปรับให้มันเล็กลงได้แบบนี้อยากจะใส่ตัวหนาให้กับเขาก็คลิกที่ตัว B ตรงนี้ได้เลยนี่แบบนี้นะครับเขาก็จะทำการปรับให้จากนั้นนะครับสังเกตว่าข้อความเนี่ยระยะห่างระหว่างบรรทัดเนี่ยมันค่อนข้างชิดกันเกินไปนะครับมันทำให้อ่านลำบากเราก็สามารถปรับระยะห่างระหว่างบรรทัดได้นะครับโดยคลิกที่นี่เสร็จแล้วก็สามารถปรับได้เราสามารถปรับนะครับระยะห่างระหว่างตัวอักษรก็ได้นะครับหรือว่าจะปรับระยะห่างระหว่างบรรทัดแบบนี้นะครับปรับเสร็จก็มาคลิกดูนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ระยะห่างระหว่างบรรทัดก็โอเคแล้วอื่นๆนะครับที่เราสามารถปรับได้อีกนะครับก็อย่างเช่นปรับสีนะครับเราก็คลิกลากคลุมก่อนเสร็จแล้วก็เลือกสีตรงนี้เห็นนะฮะสามารถเลือกสีได้สีนะครับก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกก็จะเป็นสีที่เข้ากับเทมเพลตนะครับเขาก็จะคิดมาให้แล้วส่วนด้านล่างก็จะเป็นสีแบบทั่วไปก็แนะนำให้เป็นสีเดียวกับเทมเพลตนะครับก็จะได้ดูเข้ากันนะครับแต่ในที่นี้เทมเพลตเขาเลือกเป็นสีขาวแล้วก็คงสีขาวเหมือนเดิมนะครับโอเคแล้วก็มาคลิกนะครับตรงนี้เป็นวิธีง่ายๆในการจัดการนะครับข้อความก็คือทำการแก้ไขนะครับแต่สำหรับในส่วนไหนนะครับที่เราต้องการจะเอาทิ้งไปนะครับอย่างเช่นข้อความนี้นะครับเราอยากจะทิ้งไปก็คลิกนะครับจากนั้นก็คลิกที่ถังขยะเห็นไหมครับก็จะเป็นการลบข้อความนะฮะถ้าอยากจะใส่กล่องข้อความเข้าไปใหม่นะครับเราก็คลิกที่ text ตรงนี้ครับนี่นะฮะก็จะมีให้เลือกหลากหลายแต่ว่าส่วนหลักๆนะครับก็จะเป็นส่วนของการกำหนดขนาดของเขานะครับก็อย่างเช่นต้องการจะใส่ heading เราก็เลือกที่ตรงนี้นะครับหรือว่าอยากจะใส่พวก sub heading นะครับเป็นหัวข้อย่อยเราก็เลือกตรงนี้หรือว่าเป็นข้อความปกติเราก็เลือกตัวที่3นะครับในที่นี้เราเลือกเป็น sub heading นะครับก็จะได้กล่องข้อความเข้ามาแบบนี้เราก็สามารถคลิกลากนะครับแล้วก็ขยับไปยังตำแหน่งที่ต้องการได้จากนั้นก็พิมพ์ข้อความเลยนะครับอย่างเช่นในบ้านหรือที่ทำงานแบบนี้ครับจากนั้นเปลี่ยนสีสักนิดนึงนะครับก็ลากคลุมเสร็จแล้วนะครับก็
คลิกเลือกสีในที่นี้ก็เลือกเป็นสีขาวนะครับเสร็จแล้วปรับขนาดนะครับปรับขนาดให้กับเขาก็เหมือนเดิมนะครับคลิกลากคลุมเสร็จแล้วก็เลือกตรงตัว B นะครับลากคลุมนะครับแล้วก็เลือกตัว B แล้วก็คลิกพื้นที่ว่างเห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วแค่นี้เองสำหรับการจัดการข้อความง่ายมากๆในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนสีพื้นหลังให้กับชิ้นงานกันนะครับในการเปลี่ยนสีพื้นหลังเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพื้นหลังนะในการออกแบบนี้นะครับเพียงแค่เราคลิกแล้วก็คลิกเลือกสีบริเวณนี้เห็นไหมครับก็จะสามารถเลือกสีได้เลยนะครับอันนี้สีส่วนบนเนี่ยนะครับที่เรียกว่า document colors ตรงนี้เป็นสีที่เขาออกแบบให้เข้ากับเทมเพลตนะครับเห็นไหมครับว่าเขาจะโทนเดียวกันเห็นไหมฮะก็จะเป็นสีที่สวยงามคัดมาแล้วนะครับส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นสีปกติที่เราใช้กันเห็นไหมครับสีมันอาจจะดูแจ่มไปนิดนึงถ้าจะให้แนะนำนะครับก็เลือกสีบริเวณด้านบนแบบนี้นะครับเขาก็จะเปลี่ยนพื้นหลังไปให้นะครับส่วนอื่นก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับก็อย่างเช่นช่องนี้นะครับเราก็คลิกที่ช่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับแล้วเราก็เปลี่ยนสีแบบนี้ครับช่องนี้ก็เหมือนกันก็สามารถเปลี่ยนสีได้แบบนี้นะครับก็สามารถเลือกสลับสีได้แบบนี้ในส่วนของรูปภาพก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันครับเราก็คลิกที่รูปภาพเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีโทนสีให้เลือกว่าอยากได้สีเป็นลักษณะแบบไหนนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้นะฮะแล้วก็คลิกแล้วก็ลองเปลี่ยนดูเห็นไหมครับเขาจะเปลี่ยนในส่วนที่เขาเปลี่ยนแล้วมีความเหมาะสมเห็นไหมฮะอันนี้เปลี่ยนที่เป็นตัวดอกไม้แบบนี้ครับส่วนกล่องอาหารลองดูสิครับเขาเปลี่ยนอะไรได้บ้างเห็นไหมฮะนี่ก็สามารถเปลี่ยนแบบนี้ได้ส่วนอื่นเป็นยังไงลองดูนะครับส่วนที่เป็นแก้วกาแฟแบบนี้นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันเนี่ยครับแล้วก็ค่อยๆปรับไปครับให้มีความเหมาะสมนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับใช้สีที่เทมเพลตเขาเตรียมมาไว้ให้จะเหมาะสมที่สุดนะครับแล้วก็จะสวยงามเข้ากับงานของเรามากๆเลยนะครับในส่วนนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการใส่เอฟเฟกต์ให้กับตัวอักษรกันครับวิธีการใส่เอฟเฟกต์ให้กับตัวอักษรก็ง่ายๆเลยนะครับคลิกที่กล่องข้อความแบบนี้เสร็จแล้วดูที่แถบเครื่องมือด้านบนนะครับให้เราคลิกที่เอฟเฟกต์เห็นไหมครับเขาก็จะโชว์เอฟเฟกต์สไตล์ให้เราได้เลือกใช้กันนะครับสมมุติว่าเราเลือกเป็น Shadow มันก็จะเป็นการใส่เงาให้กับข้อความเสร็จแล้วเราก็สามารถปรับลักษณะของเงาได้เห็นไหมฮะลองปรับดูนะครับในส่วนของ Offset Direction เห็นไหมอันนี้เป็นทิศทางของเงาความเบลอนะครับใครชอบเงาแบบนุ่มๆก็สามารถใส่ได้นะครับหรือว่ารวมถึงความโปร่งใสสีเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับตามความต้องการของเรานี่แบบนี้นะครับลองดูเป็นแบบลิปส์บ้างครับก็จะมีให้ปรับเป็นลักษณะของเงาแบบนี้เป็นแบบ Echo ก็มีเห็นไหมครับก็สามารถปรับได้หลากหลายเลยสวยงามมากๆนะครับหรือจะชอบเป็นแบบนีออนนี่นะครับเป็นแบบนีออนเขาก็จะฟุ้งๆเหมือน
เหมือนเป็นเหมือนหลอดลีออนนะครับหรือว่าจะใส่เป็นลักษณะแบ็กกราวด์แบบนี้ก็ได้เป็นพื้นหลังนี่นะฮะสามารถปรับลักษณะของพื้นหลังได้ด้วยนะครับขนาดอันนี้ก็น่าสนใจนะครับแต่ถ้าปรับแล้วนะครับไม่พอใจอยากใช้แบบเดิมนะครับก็ให้คลิกที่ None แบบนี้นะครับเขาก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนอกจากตัว Effect Style แล้วเนี่ยเราสามารถปรับรูปร่างของเขาได้ด้วยนะครับเห็นไหมฮะก็จะให้เลือกในส่วนของ Shape นะครับ Shape ก็จะมี None กับ Curve ลองดู Curve นะครับก็จะเป็นลักษณะโค้งๆแบบนี้ Curve ก็สามารถปรับได้ครับว่าจะให้โค้งแค่ไหนนะครับโค้งมากโค้งน้อยนะครับโค้งแบบนี้ก็ได้หรือจะให้โค้งด้านบนแบบนี้ก็ได้นะครับก็สามารถปรับได้ตามความต้องการนะครับเหมือนเดิมถ้าปรับแล้วไม่โอเคเราก็เลือกไปที่ None แบบนี้เห็นไหมครับตรงนี้เป็นลักษณะของการใส่เอฟเฟกต์ซึ่งง่ายมากๆเลยแล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ที่ทาง Canva เลือกมาแล้วนะครับว่าเหมาะสมสามารถใช้งานได้อย่างดีในการออกแบบนะครับต่อมานะครับเราจะมาแนะนำวิธีการใส่ Element ในงานออกแบบกันนะครับ Element คืออะไรก็จะเป็นพวกรูปทรงนะครับรูปภาพหรือว่าพวกไอคอนต่างๆนะครับที่ทาง Canva เตรียมไว้ให้นะครับวิธีการใส่นะครับเราก็ไปคลิกที่ Elements เห็นไหมครับจากนั้นก็จะมี Element ต่างๆให้เราเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเส้นหรือว่ารูปทรงรูปร่างต่างๆงานกราฟิกนะครับสติ๊กเกอร์รูปภาพนะครับวิดีโอนะครับรวมถึงเสียงหรือแม้กระทั่งพวกชาร์ตต่างๆนะครับนี่ก็จะมีให้เลือกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับโอเคคราวนี้เดี๋ยวเราลองใส่element สักตัวหนึ่งนะครับอย่างเช่นต้องการจะใส่ภาพที่เป็นกราฟิกนะครับเราก็เลือกได้เลยที่ตรงนี้นี่นะครับสามารถเลื่อนดูได้แบบนี้นะครับเสร็จแล้วลองคลิกใส่ element สักตัวหนึ่งนะครับก็คลิกนี่นะครับ element ก็จะมาอยู่ในงานออกแบบของเรานะครับเสร็จแล้วก็สามารถย่อขยายได้แบบนี้ตามความเหมาะสมนี่นะฮะอันนี้คือ element พอใส่มาแล้วนะครับก็สามารถปรับแต่งได้หลายอย่างนะครับโดยเราทำการคลิกเมาส์ขวาเนี่ยนะฮะก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือให้ได้เลือกกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการ Copy นะครับการลบนะฮะมีการจัดลำดับเห็นไหมครับมีการ Send to back Send backward นะครับรวมถึงการใส่ลิงก์สามารถคลิกลิงก์เราไปเปิดเว็บไซต์ต่างๆได้นะครับหรือแม้กระทั่งใส่แอนิเมชันก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับคราวนี้ถ้าใส่ Element มาแล้วเนี่ยนะเป็นถุงกระดาษแบบนี้นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนสีได้อีกนะครับสามารถปรับสีแบบนี้ได้นี่แบบนี้เห็นไหมครับง่ายมากๆเลยตรงนี้เป็นส่วนของ Element ที่เป็นภาพกราฟิกนะครับสมมุติว่าเราลองใส่แบบอื่นนะครับเดี๋ยวอาจารย์ขอลบตรงนี้ก่อนใส่อันอื่นอย่างเช่นสติ๊กเกอร์ก็สามารถใส่ได้นะครับแบบนี้ฮะก็เป็นสติ๊กเกอร์ที่มีการเคลื่อนไหวนี่สมมุตินะครับเลือกแบบนี้ปุ๊บแล้วก็สามารถคลิกขยับขออภัยนะครับเดี๋ยวเราเลื่อนตรงนี้นิดนึงคลิกขยับเอาไปใส่แบบนี้อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ลองดูตัวอื่นครับขอลบตรงนี้ก่อนเป็นรูปภาพก็มีเนี่ยที่เขามีให้เลือกนะครับเป็นรูปภาพหรือว่าจะเป็นวิดีโอนะครับเราอาจจะใส่ตัวที่เป็น
วงกลมแบบนี้ก็ได้หรือว่าเป็นรูปทรงอื่นๆนะครับก็สามารถใส่ได้เช่นกันเนี่ยนะฮะหรือว่าจะเป็นรูปภาพตรงนี้แล้วกันเนาะลองเลือกรูปภาพก่อนนะครับเป็นรูปภาพกระป๋องตรงนี้นี่นะครับอันนี้คือตัวอย่างของการใส่ element ซึ่งง่ายมากๆนะครับแล้วก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับในส่วนนี้นะครับเรามาแนะนำวิธีการใส่รูปภาพสำหรับงานออกแบบของเรากันนะครับก็ให้เลือกที่โฟโต้ตรงนี้นะครับก็จะมีรูปภาพให้เลือกเยอะเลยนะครับก็จะเป็นส่วนที่เขาแนะนำนะครับหรือว่าเป็นเทรนด์ก็จะมีให้เลือกแบบนี้นะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราก็ลองเลือกดูลองเลือกดูรูปภาพที่เราต้องการสักรูปหนึ่งนะครับสมมุติว่าเราอยากได้รูปภาพนี้เอามาใส่ในงานของเรานะครับเราก็คลิกแบบนี้นะครับแล้วเราก็ย่อนะฮะตามความต้องการของเราเลยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับพอเราดึงรูปภาพมาใส่แล้วปุ๊บเนี่ยพอเราคลิกที่รูปภาพนะครับเขาก็จะมีเครื่องมือให้เราได้ใส่ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขรูปภาพการครอปนะครับหรือว่าเป็นการตัดพื้นที่ที่ไม่ต้องการนะครับสมมุติว่าเราเลือกครอปตรงนี้นะครับแล้วเราก็ตัดพื้นที่บางส่วนทิ้งออกไปนะครับให้เหลือพื้นที่ที่ต้องการใช้จริงๆนะครับเสร็จแล้วเราก็คลิกดันอันนี้นะครับหรือว่าเราจะใช้การฟลิปเห็นไหมครับก็จะมีการหมุนนะครับหมุนด้านข้างด้านบนด้านล่างแบบนี้นะครับสมมุติว่าเราอยากจะฟลิปแบบนี้ก็ได้นะครับหรือฟลิปบนลงล่างล่างขึ้นบนแบบนี้ก็ได้นะครับก็สามารถปรับได้นะครับรวมถึงพวกแอนิเมชันต่างๆนี่นะฮะแบบนี้นะครับอันนี้เป็นวิธีการปรับเบื้องต้นนะครับสำหรับรูปภาพนะฮะคราวนี้ถ้ารูปภาพเนี่ยที่เขาแนะนำหรือว่าที่เขาแสดงเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับเราลองค้นหานะครับว่าเราอยากได้รูปภาพแบบไหนเราก็มาคลิกที่ช่อง Search นะครับแล้วลองค้นหาดูนะครับอย่างเช่นอยากจะค้นหาคำว่า Coffee Cup นะครับเราก็ Enter ลงไปแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะเราก็จะมีแก้วกาแฟขึ้นมาให้เราได้เลือกใช้กันสมมุติว่าเราเลือกแก้วนี้แล้วกันนะครับเราก็คลิกนี่นะครับเสร็จแล้วก็ปรับขนาดตามความต้องการได้เลยนี่นะครับก็เอาไปวางในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วก็ปรับขนาดให้มันสมดุลกันแบบนี้นะครับกับทางด้านซ้ายและขวานะครับก็จะสวยงามแบบนี้นะครับก็พยายามปรับให้มันใกล้เคียงนะครับแต่ถ้ามันใหญ่กว่าหรือเล็กกว่านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับพอปรับแล้วนะครับเราอยากจะปรับอื่นๆเพิ่มเติมอีกไหมถ้าอยากจะปรับก็คลิกเมาส์ขวานะครับก็สามารถ Copy หรือว่า Delete ก็ได้รวมถึงการใส่ลิงก์ใส่คอมเมนต์การลบพื้นหลังอะไรต่างๆเนี่ยครับสามารถปรับปรุงแก้ไขได้หมดเลยนะครับอันนี้คือข้อดีของ Canva นะครับที่เขาใส่มาให้เราเห็นไหมครับในส่วนนี้ก็จะเป็นการแนะนำการใส่รูปภาพซึ่งง่ายมากๆเลยนะครับในส่วนนี้นะครับอาจารย์จะมาแนะนำเว็บไซต์สำหรับดาวน์โหลดรูปภาพฟรีนะครับเพื่อที่จะเอาภาพเหล่านี้ไปใช้ในโปรแกรม Canva นะครับเว็บไซต์นี้มีชื่อว่า freepik.com นะครับเราก็พิมพ์ไปเลยครับว่า freepik.com เสร็จแล้วก็ enter นะครับ
ห็นไหมครับก็จะมีรูปภาพให้เราเลือกเอาไปใช้เนี่ยเยอะเลยก็จะมีทั้งแบบฟรีแล้วก็เป็นแบบเสียเงินนะครับวิธีการดาวน์โหลดก็คือให้คลิกที่ช่องนี้นะครับเลือก Image เลือกฟรีนะครับแล้วก็เลือกในส่วนนี้เป็นแบบเวกเตอร์หรือว่าเป็นแบบรูปภาพก็ได้นะครับในที่นี้เลือกเป็นแบบรูปภาพหรือว่าโฟโต้นะครับในช่อง Search นะครับเราก็ใส่คำที่เราต้องการค้นหาเข้าไปนะครับอย่างเช่นอยากค้นหารูปภาพเกี่ยวกับหมานะครับเราก็ใส่ไปเลยครับว่า dog แล้วก็กดค้นหานะครับก็จะมีรูปภาพหมาขึ้นมาเต็มเลยนะครับเราก็เลือกสักรูปหนึ่งนะครับสมมุติว่าอยากได้รูปนี้นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับก็จะมีรายละเอียดของเขาเสร็จแล้วเราก็คลิกตรงนี้เลยครับดาวน์โหลดจากนั้นเลือกฟรีดาวน์โหลดครับรอสักครู่หนึ่งเห็นไหมครับรูปภาพก็จะโชว์ขึ้นมาแล้วตรงนี้นะครับเราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับจากนั้นก็ทำการคลิกเมาส์ขวาเลือก Copy นะฮะเอาไปวางไว้นะครับในที่เราต้องการใช้งานหรือว่าใช้งานได้อย่างสะดวกนะครับแล้วก็คลิก Paste เข้าไปคราวนี้เราจะเอาไปใช้ใน Canva ยังไงนะครับเราก็ไปที่ Canva ของเราเสร็จแล้วนะครับเราคลิกที่ไอคอนนี้ครับ Upload นะครับจากนั้นนะครับเลือก Upload Media ครับที่คลิกที่นี่เลยนะฮะแล้วก็เลือก Drive หรือเลือกโฟลเดอร์ที่เก็บรูปภาพของเราสมมุติว่าเรามีรูปภาพที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมานะครับสมมุติว่าเราเลือกรูปนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เลือก Open รอเขาอัปโหลดสักนิดนึงนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้รูปนี้เราก็สามารถเอามาใช้งานได้เลยนะครับสมมุติว่าลบรูปนี้ออกก่อนจากนั้นก็คลิกแล้วก็เอามาใช้งานได้เลยแบบนี้นี่นะครับแล้วก็สามารถพวก Edit ต่างๆนะครับเกี่ยวกับรูปภาพได้นะฮะอย่างเช่นจะใส่ฟิลเตอร์ให้เขาหรือว่า adjust เพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นปรับความสว่างความมืดแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะใส่ฟิลเตอร์ฮะนี่เห็นไหมครับมีให้เลือกเยอะแยะเลยสำหรับการตกแต่งรูปภาพนะครับหรือจะทำเป็นพวก mock up หรืออะไรต่างๆก็ได้นะครับอันนี้คือเว็บไซต์ฟรีนะครับที่สามารถดาวน์โหลดรูปภาพมาใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็เอามาตกแต่งเพิ่มเติมใน Canva ได้อย่างสะดวกเห็นไหมครับง่ายมากๆเลยนะฮะในส่วนนี้นะครับอาจารย์จะมาแนะนำวิธีการลบพื้นหลังของรูปภาพที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นรูปภาพที่เราถ่ายมานะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้กับโปรแกรม Canva นะครับซึ่งมีวิธีง่ายๆเลยนะครับสมมุติว่าเรามีรูปภาพแบบนี้นะครับแล้วเราต้องการจะลบพื้นหลังออกนะครับอยากจะให้เหลือเฉพาะตัวหมาตัวนี้นะครับก็ง่ายๆนะครับไปเปิดเว็บไซต์นะฮะแล้วเข้าเว็บไซต์ที่ชื่อว่า remove.bg ครับ remove.bg แล้วก็ enter เข้าไปเลยนะครับเมื่อเข้าเว็บไซต์มาแล้วนะครับก็ให้เราคลิกตรงนี้เลยครับ upload image คลิกเลยนะครับจากนั้นก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการจะลบพื้นหลังนะครับเสร็จแล้วกด openแบบนี้รอสักครู่หนึ่งเห็นไหมครับตอนนี้รูปภาพของเราเนี่ยก็จะถูกลบพื้นหลังออกไปแล้วคราวนี้เราก็สามารถเอารูปนี้ไปใช้ได้เลยครับโดยการคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้
นี่นะครับก็จะได้รูปภาพขึ้นมาแบบนี้เราก็สามารถ Copy นะครับแล้วก็เอาไปวางในที่ที่เราต้องการนะครับจากนั้นก็กลับไปที่โปรแกรมCanva นะครับเสร็จแล้วคลิก Upload เลือกรูปภาพของเรานะครับจากนั้นนะครับก็คลิกแล้วก็ Open แบบนี้รอสักครู่หนึ่งเห็นไหมครับก็จะได้รูปภาพมาแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราลบรูปภาพนี้ออกก่อนนะครับจากนั้นก็เลือกรูปภาพสุนัขเห็นไหมครับรูปภาพสุนัขของเราเนี่ยก็จะมาเฉพาะตัวสุนัขนะฮะพื้นหลังจะไม่มาด้วยจะสังเกตว่าพอเข้ามาแบบนี้มันจะมีพื้นที่ว่างนะครับเราก็ใช้ crop ในการตัดพื้นที่ว่างออกแบบนี้ก็ได้แล้วเราก็คลิกเครื่องหมายถูกหรือว่าดันแบบนี้เห็นไหมฮะง่ายมากๆเลยแล้วก็สะดวกมากๆนะครับสำหรับ Canva ในเวอร์ชันที่ไม่ใช่พรีเมียมเราก็สามารถใช้วิธีการนี้ได้โดยใช้ remove.bg นอกจากจะลบพื้นหลังได้แล้วเนี่ยเขาก็สามารถปรับแต่งอื่นๆได้อีกนะครับโดยการคลิกที่ edit เห็นไหมครับแล้วเขาก็จะให้ปรับอย่างเช่นพวก blur ก็สามารถทำได้หรือใส่พื้นหลังให้เลยก็ได้เห็นไหมครับแบบนี้พื้นหลังมันอาจจะเบลอนิดนึงเราต้องกลับไปก่อนกลับไปเป็นออริจินอลก่อนนะครับเราสามารถเอาภาพเนี่ยมาตัดพื้นหลังแล้วก็ใส่พื้นหลังสวยๆเข้าไปแทนได้แบบนี้นะครับลองทำดูซึ่งง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็สวยด้วยและที่สำคัญเนียนมากๆเลยตรงนี้เป็นเว็บไซต์ที่แนะนำอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับชื่อว่า remove.bg เอาไว้ใช้ตัดพื้นหลังกันครับในส่วนนี้นะครับอาจารย์จะมาแนะนำวิธีการใส่กรอบรูปแบบต่างๆกันนะครับโดยเราจะใช้ความสามารถของ Element เข้ามาช่วยในการทำกรอบรูปซึ่งง่ายมากๆเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เลือกที่ Element จะสังเกตว่าปกติแล้ว Element เนี่ยก็จะมีพวกรูปทรงภาพกราฟิกสติ๊กเกอร์โฟโต้รวมถึงวิดีโอนะครับแม้กระทั่งพวกชาร์ตกับเทเบิลนะครับแต่ตัวที่เข้ามาช่วยตกแต่งให้ตัว Presentation ของเราเนี่ยมีความสวยงามมากขึ้นเนี่ยก็คือเฟรมนะครับหรือว่ากรอบรูปนะครับกรอบรูปเนี่ยของเขาก็จะมีให้เลือกหลากหลายนะครับนี่อันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะก็เดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำสัก 2-3 ตัวอย่างแล้วกันนะครับก็วิธีการใส่เฟรมหรือว่าใส่กรอบรูปให้กับภาพนะครับก็คลิกนะครับแล้วก็ลากกรอบรูปเนี่ยลงมาวางเลยแบบนี้แล้วก็ย่อให้เล็กนิดหนึ่งครับอันนี้กรอบรูปที่1ถัดมาเป็นกรอบรูปที่2นะครับเอาตัวนี้แล้วกันครับนี่แล้วก็ขยับนิดนึงกรอบแบบที่3นะครับแบบนี้ก็มีนะฮะแบบมนๆนะครับมีแบบอื่นอีกไหมเราก็ลองดูนะครับเอาที่เราชอบโอเคเอาแบบนี้แล้วกันนี่นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเราก็ปรับแต่งตามชอบใจเลยโอเคคราวนี้เดี๋ยวเราจะเอาภาพมาใส่กันนะครับโดยภาพเนี่ยเราก็เอามาจากในส่วนของโฟโต้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นการเอามาจากอัปโหลดก็ได้นะครับอย่างเช่นถ้าเอามาจากอัปโหลดเนี่ยสมมุติว่าเรามีภาพหมาอยู่2ภาพแบบนี้นะครับเราก็แค่คลิกนะครับค้างไว้แล้วก็ลากลงมาวางในเฟรมแบบนี้ครับแล้วก็ปล่อยเมาส์เห็นไหมครับแค่
ค่นี้ก็ได้แล้วนะ1ภาพภาพที่2นะครับลองดูก็คลิกเลยนะครับแล้วก็เลือกภาพแบบนี้เห็นไหมครับแต่อันนี้อาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่าเป็นภาพแบบโปร่งใสนะครับถ้าอยากให้มันชัดนี่ก็คือต้องมีภาพแบ็กกราวด์เป็นพื้นสีพื้นหรือว่าอาจจะเป็นรูปภาพก็ได้นะครับโอเคคราวนี้ลองมาเลือกจากโฟโต้บ้างนะครับเราก็เลือกภาพที่เราชอบนะครับสมมุติว่าเราใช้ภาพนี้แล้วกันนะกำลังหิวเลยนะครับเราก็แค่คลิกค้างแล้วก็ดึงไปวางในกรอบปุ๊บเรียบร้อยเห็นไหมครับภาพอื่นนะครับลองดูภาพนี้ก็แล้วกันนะครับนี่แบบนี้เห็นไหมครับอันนี้คือวิธีการใส่กรอบรูปแบบง่ายๆซึ่งเราก็สามารถขยายนะฮะปรับสเกลเขาเนี่ยให้เหมาะสมได้แบบนี้หรือจะหมุนก็ได้นะครับก็จะมีการคลิกค้างแล้วก็หมุนแบบนี้โอเคนะครับเรียบร้อยตรงนี้ก็เป็นวิธีการใส่กรอบรูปแบบง่ายๆนะครับก็จะช่วยให้สไลด์ของเราเนี่ยดูมีมิติมีความสวยงามมากขึ้นครับในส่วนนี้นะครับเราจะมาแนะนำการใส่แอนิเมชันให้กับชิ้นงานกันนะครับก็มีวิธีการใส่ที่ง่ายมากๆเลยนะครับก็ให้คลิกที่ชิ้นงานนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าข้อความนะครับเราลองทำกับที่เป็นรูปภาพก่อนนะครับเสร็จแล้วนะครับที่ด้านบนให้คลิกเลือก Animate นี่แบบนี้นะครับก็จะมีกลุ่มตัวอย่าง Animate ให้เลือกนะครับมากมายเลยนะครับสมมุติว่าเราเลือกเป็นเบสิกก่อนอย่างเช่นเป็น Rise เห็นไหมครับมีการเลื่อนขึ้นแบบนี้แบบแพนเข้ามาหรือว่าจะเป็นแบบเฟดก็ได้นะครับแบบนี้นะครับเป็นแบบ Scale Storm ก็มีเห็นไหมครับเป็น Pop แบบนี้รวมถึงนี่นะครับ Tumbleนีออนอะไรแบบนี้โอ้โหเลือกเยอะแยะมากมายเลยเราก็สามารถเลือกได้สมมุติว่าผมเลือกเป็นแบบง่ายๆก็คือแบบเฟดเนี่ยนะครับแบบนี้เห็นไหมครับสวยงามแต่ถ้าสมมุติว่าเราใส่ไปแล้วนะครับเราอยากจะลบออกก็ง่ายๆเช่นกันนะครับก็คลิกที่ด้านล่างนะครับ remove animation เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือการใส่แอนิเมชันให้กับรูปภาพหรือว่า Element นะครับสมมุติว่าเราอยากใส่ให้กับข้อความบ้างเราก็คลิกที่กล่องข้อความแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เลือกแอนิเมชันเหมือนเดิมจากนั้นก็ลองดูครับเป็น Rise Pan นะครับหรืออื่นๆไหมเป็นแบบบล็อกอย่างเงี้ยเห็นไหมมันมีความสวยงามแล้วก็ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับกำลังดีพอเราใส่เสร็จแล้วเราอยากจะลบออกก็เลือก remove animation แบบนี้ก็ได้นะครับส่วนนี้เป็นแอนิเมชันที่ใส่สำหรับพวกรูปภาพ element ต่างๆรวมถึงข้อความนะครับแต่ถ้าเราอยากจะใส่แอนิเมชันให้กับเพจก็สามารถทำได้นะครับก็คลิกที่เพจแอนิเมชันนะครับเห็นไหมครับเราก็เลือกแบบนี้เห็นไหมครับจะเป็น simple sleek fun ก็ได้แบบนี้เดี๋ยวอาจารย์ย่อให้เห็นภาพเล็กๆนิดนึงเห็นไหมครับมันก็จะเป็นการใส่แบบภาพรวมเลยครับทุกคนนี่เขาก็จะเคลื่อนไหวหมดเลยทุกชิ้นในงานออกแบบนะครับซึ่งแบบนี้ก็ดีนะครับก็จะได้ไปในทิศทางเดียวกันถือว่าสวยงามมากๆเลยเรียบร้อยแล้วสมมุติว่าเราเลือกเป็นแบบนี้แล้วกันจากนั้นก็ลองทดสอบดูนะครับ
นี่นะครับลองอีกทีนึงแบบนี้นะครับสวยงามเสร็จแล้วเราก็สามารถดาวน์โหลดไปใช้หรือว่าจะปิดก่อนก็ได้เห็นไหมฮะง่ายมากๆเลยสำหรับการใส่แอนิเมชันให้กับพวกรูปภาพหรือว่าข้อความต่างๆนะครับลองเอาไปใช้ดูกันนะครับและในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนสุดท้ายที่เราจะแนะนำกันนะครับในการใช้โปรแกรม Canva หลังจากที่เราได้ทำการออกแบบนะครับแล้วก็สร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราจะต้องนำไฟล์นี้ไปใช้งานนะครับก็สามารถนำมาใช้ได้หลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแชร์ลิงก์ให้กับเพื่อนๆรวมถึงดาวน์โหลดเป็นไฟล์ลักษณะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกรูปภาพไฟล์ที่เป็นคลิปวิดีโอรวมถึงไฟล์ PowerPoint ด้วยนะครับเผื่อเอาไปทำต่อกันคราวนี้วิธีการบันทึกนะครับแล้วก็วิธีการแชร์ให้กับเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับโดยการคลิกที่ปุ่มแชร์ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีเมนูให้เลือกเยอะเลยนะครับอันแรกเลยก็จะเป็นการ Copy Link นี่นะครับเราก็สามารถคลิก Copy Link แล้วก็ส่งให้เพื่อนได้เลยนะครับส่งให้เพื่อนได้เพื่อนก็จะสามารถเข้ามาดูงานของเราได้นะครับหรือว่าจะนำเสนอแบบนี้นะครับนำเสนอเป็น Presentation เป็น Template Link นะครับหรือว่าเป็นลิงก์ที่สามารถดูได้อย่างเดียวแบบนี้ครับก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับสมมุติว่าเราลองเป็นลิงก์ที่ดูได้อย่างเดียวนะครับลองดูเสร็จแล้วเราก็ลอง Copy นะครับ Copy ตัวนี้เราก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับสมมุติว่าเราส่งไปให้เพื่อนแล้วเพื่อนลองเปิดดูนะครับก็คลิกเมาส์แล้วก็ลองวางแบบนี้นี่เพื่อนเราหรือว่าผู้ชมที่เราต้องการจะส่งให้เขาก็จะเห็นตัวงานออกแบบของเราเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็สามารถดูได้เลยนะครับหรือว่าเราต้องการแชร์แบบอื่นก็สามารถทำได้นะครับอาจจะเป็นแชร์ทางโซเชียลมีเดียเนี่ยครับก็หลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook Twitter นะครับเราก็สามารถแชร์ได้หรือว่าเราต้องการจะโหลดนะครับเป็นรูปภาพหรือวิดีโอเราก็คลิกที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะเสร็จแล้วเขาจะมีไฟล์ type ให้เราเลือกเห็นไหมครับก็จะเลือกเป็น JPEG ก็ได้นะครับเป็น PNG หรือว่าเป็น MP4 วิดีโอตรงนี้เขาแนะนำเพราะว่าเรามีการใส่ตัวสติ๊กเกอร์ลูกดิ๊กตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นลักษณะของคลิปวิดีโอเขาก็จะแนะนำมาแต่ถ้าเราไม่ต้องการเป็นคลิปวิดีโอเราอยากจะเซฟเป็นไฟล์แบบอื่นก็สามารถทำได้นะครับสมมุติว่าเราเลือกเป็น JPG เสร็จแล้วก็สามารถปรับได้ตามต้องการนะครับจากนั้นก็คลิกดาวน์โหลดก็รอสักครู่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ไฟล์เห็นไหมครับไฟล์ก็จะอยู่ตรงนี้เราก็สามารถคลิกเปิดนี่แบบนี้นะครับก็จะเป็นภาพอินโฟกราฟิกที่เราได้ออกแบบกันหรือว่าเราต้องการจะแชร์แล้วก็เซฟเป็นอื่นๆนะครับอย่างเช่นเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับตรงมอตรงนี้ครับสามารถเซฟเป็นรูปแบบต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็น Google Drive Dropbox นะครับหรือว่าจะเซฟเป็น Microsoft PowerPoint แบบนี้ก็ได้ลองดูนะครับคลิกแล้วก็เลือกดาวน์โหลดรอสักครู่หนึ่งเห็นไหมครับเขาก็จะดาวน์โหลดไฟล์เป็น PowerPoint มาให้แบบนี้เราก็สามารถลองคลิกเปิดดูได้นี่เป็นแบบนี้นะครับเราก็สามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้แต่
แต่สังเกตว่าบางรูปมันทำไมไม่มานะครับเพราะว่ามันเป็นคนละโปรแกรมกันการทำงานบางอย่างนะครับหรือว่าฟีเจอร์บางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นใน Canva นี่อาจจะมีฟีเจอร์เยอะกว่าพอเราใส่มาแล้วปุ๊บเอามาเปิดใน PowerPoint มันก็จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คือข้อดีข้อเสียแต่ว่าข้อดีของเขาก็คือเราสามารถเอามาปรับแต่งเพิ่มเติมใน PowerPoint แล้วก็นำเสนอให้กับเพื่อนๆได้ชมได้นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นวิธีการบันทึกแล้วก็การดาวน์โหลดนะฮะซึ่งง่ายมากๆเลยแล้วก็สะดวกมากตัวเลือกเยอะมากนะครับเหมาะกับการออกแบบและการนำไปใช้นำเสนอแบบสมัยใหม่นะครับได้หลากหลายช่องทางเลยเป็นยังไงกันบ้างครับอาจารย์ก็ขอขอบคุณนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยสามารถไปออกแบบกราฟิกในรูปแบบต่างๆให้สวยงามเหมือนมืออาชีพมากขึ้นจะเห็นว่า Canva นี่ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยทีเดียวฝากติดตามผลงานในคลิปอื่นๆด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ